คดีที่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ร่องรอยบนร่างกายนี่แหละคือกุญแจสำคัญแน่นอนครับการตายแบบไหนบ้างครับที่ห้ามเผาศพเด็ดขาดการเผาศพที่ตายผิดธรรมชาติเป็นการทำลายศพที่แย่ที่สุดยังไงก็เหลือพยานหลักฐานไว้ให้เราตรวจแล้วคุณก็จะถูกดำเนินคดีอาญาด้วยถ้าเพื่อนโดนทำลายร่างกายไปห้องฉุกเฉินมีการเจ็บช้ำในอวัยวะภายในไหมเพื่อออกหลักฐานประกอบคดีละเมิดทางเพศสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคืออะไรครับมาโรงพยาบาลเร็วสุดเสื้อผ้าใส่ถุงกระดาษเพราะถุงพลาสติกมันจะทำให้เกิดไอ้น้ำเกิดขึ้นแล้วละลายคราบพวกนั้นไปเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราโดนวางยาไซยาไนด์กลิ่นอัลมอนด์ไม่ไหม้มันไม่ได้กลิ่นทุกคนจะมีแค่คนบางกลุ่มที่มีประสาทสัมผัสตัวนี้จากพันธุกรรมของเขาเจอคนที่หมดสติอยู่เขาเมาหรือเขามีปัญหาเรื่องของสมองเข้าใจผิดเยอะจริงๆไม่ได้ตอนที่ผมเป็นแพทย์ประจำบ้านเนี่ยทำศพเน่าเดือนละครั้งแต่ตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ยเราทำศพเน่ากันทุก3วันเราเริ่มอยู่คนเดียวมากขึ้นเป็นโรคในกลุ่ม NCD มากขึ้นเสียชีวิตกระทันหันไม่มีใครไปเจอกว่าเจออีกทีก็เนี่ยเจอประมาณ3วันศพเนี่ยมักจะเจอหลังจากที่หายไปประมาณ3วันหายตัวไปแล้วคนก็ไปเจอศพ3วันทำไมมันต้อง3วันนะครับต้องบอกว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง Zero Six อยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้และคิดว่าคอนเทนต์สุขภาพแนวนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนทราบไหมครับในคดีที่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์หรืออุบัติเหตุที่มืด8ด้านร่องรอยบนร่างกายนี่แหละคือกุญแจสำคัญที่สามารถช่วยคลี่คลายคดีได้แต่นิติเวชไม่ใช่แค่ชันสูตรศพนะครับแต่สามารถช่วยป้องกันตัวเองได้เหมือนกันครับ EP นี้เราจะมาแชร์ทักษะในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึงเช่นเวลาที่เราโดนวางยาร่างกายจะมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างหรือเวลาที่เราเจอคนตรงหน้าที่หมดสติไปเขาเมาหรือเขามีโรคทางสมองที่ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลเวลาโดนทำร้ายร่างกายหรือโดนล่วงละเมิดทางเพศเราต้องเก็บหลักฐานยังไงการตายแบบไหนห้ามเผาเด็ดขาดถ้ายังไม่ชันสูตรศพสุดท้ายแล้วร่างกายและอวัยวะของเราหลังความตายจะเกิดอะไรขึ้นและเอาไปใช้อะไรได้บ้างวันนี้เราอยู่กับคุณหมอเฉพาะทางด้านนิติเวชสวัสดีครับคุณหมอป๊อปสวัสดีครับนวากาศโทนายแพทย์อัธสิทธิ์ดวงดวยนะครับก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ประจำโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชครับแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาผ่าทุกส่วนไปเลยใช่ไหมครับครับแต่เป็นการผ่าความรู้นะครับอ๋อดีครับไม่อยากผ่าศพนะครับครับผมคราวนี้เนี่ยผมเคยเห็นในซีรีส์เนี่ยในการจับผู้ร้ายเนี่ยซึ่งคุณหมอทางด้านนิติเวชเนี่ยสามารถดูร่างกายของคนตายแล้วทำให้คดีพลิกได้เลยจริงไหมครับขึ้นอยู่กับรูปคดีนะครับขึ้นอยู่กับคดีเป็นรายๆไปครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนิติเวชเนี่ยเราไม่ได้ทำงานเหมือนนักสืบในซีรีส์นะครับส่วนใหญ่เราจะรับผิดชอบเกี่ยวกับการชันสูตรศพแล้วก็การผ่าพิสูจน์ศพเพื่อหาสาเหตุเพื่อนำไปสู่การสรุปพฤติการการตายมากกว่างั้นหมายความว่าคุณหมอนิติเวชเนี่ยต้องผ่าศพอย่างเดียวเลยป่ะครับทั้งวันเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้รับผิดชอบเฉพาะการผ่าศพนะครับเราจะรับผิดชอบการตรวจผู้ป่วยคดีด้วยนะครับผู้ป่วยคดีก็อย่างเช่นผู้ป่วยที่ถูกทำร้ายร่างกายผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุจราจรผู้ป่วยที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศผู้ป่วยเด็กที่ถูกทารุณกรรมเราก็จะควบคุมห้องปฏิบัติการทางพิษวิทยาหรือการตรวจพิสูจน์วัตถุพยานอื่นๆเช่นตรวจคราบเขม่ากระสุนปืนที่มือตรวจหาพ่อแม่ลูกโดยใช้ DNA อย่างครับตรวจหาคราบเลือดตรวจหาคราบอสุจิอย่างเงี้ยได้ครับเพราะฉะนั้นมันก็คือหลากหลายมากใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าแค่ดูคนตายเท่านั้นไม่ใช่แต่ว่าเราดูคนเป็นๆด้วยเพื่อดูว่ามันมีคราบเลือดหรือมันมี DNA อะไรบ้างใช่เช่นตรวจดูคนเป็นๆก็พ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยชัดเจนคุณหมอตรวจหน่อยว่าไม่ใช่ลูกผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยมีหรือตรวจหาคราบอสุจิจากผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศมาอย่างเงี้ยครับก็เป็นความรับผิดชอบของแพทย์นิติเวชด้วยแล้วเวลาเราดูศพของคนบางคนเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้ศพจะไม่สามารถพูดได้แต่ร่างกายไม่เคยโกหกเลยอันนี้จริงไหมครับแน่นอนครับเพราะว่าคนเราเนี่ยคนเป็นๆเนี่ยจะพูดยังไงก็ได้จะโกหกประวัติจะโกหกผลการตรวจที่เคยตรวจมาแล้วหรืออะไรกับหมอก็ได้แต่ว่าศพเนี่ยพูดไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะดูวัตถุพยานจากตัวศพเป็นหลักนะครับแล้วอย่างคุณหมอป๊อปเนี่ยศพที่แบบจำขึ้นใจที่ตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยมียังไงบ้างครับโอ้ก็มีหลายคดีนะครับถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องศพไม่โกหกก็อย่างเช่นเรื่องของบาดแผลต่างๆที่คนร้ายพยายามที่จะปิดบังอำพรางด้วยวิธีการเผาวิธีการหั่นวิธีการเอาสารเคมีมาราดศพอะไรเงี้ยแต่เราก็จะสามารถตรวจพิสูจน์
บาดแผลเหล่านั้นที่เกิดจากศพได้อยู่ดีครับว่ามันเกิดจากการถูกยิงถูกแทงหรือว่าถูกรัดคออะไรแบบนี้ครับแล้วการตายแบบไหนบ้างครับที่ห้ามเผาศพเด็ดขาดถ้ายังไม่ชันสูตรศพครับคืออันนี้ต้องอ้างอิงตามกฎหมายไทยนะครับกฎหมายไทยจะระบุไว้ชัดเจนเลยว่ากรณีใดบ้างที่ต้องมีการชันสูตรพลิกศพกรณีนั้นคือการตายโดยผิดธรรมชาติซึ่งตามกฎหมายไทยจะกำหนดไว้5อย่างครับก็มี1ถูกฆ่าตายหรือโฮมิไซด์นะครับฆ่าตัวตายซูไซด์อันที่3 accident อันที่4คือถูกสัตว์ทำร้ายตาย animal attack และอันที่5คือตายโดยไม่ปรากฏเหตุหรือตายแบบไม่ทราบสาเหตุ5อย่างเนี่ยครับเป็นการตายที่ต้องมีการชันสูตรพลิกศพห้ามเผาหรือทำลายศพก่อนเด็ดขาดไม่ก็จะมีความผิดก็คือการตาย5แบบนี้ต้องผ่านคุณหมอนิติเวชทั้งหมดใช่ครับต้องมีการชันสูตรพลิกศพคนแบบไหนบ้างครับที่จะไปเจอที่ยังมีชีวิตนะครับที่ยังมีชีวิตแล้วไปเจอคุณหมอทางด้านนิติเวชครับก็อย่างที่บอกนะครับก็คือ1ถูกทำร้ายร่างกายไปเที่ยวสถานบันเทิงชกลันฟันแทงมาไปแจ้งตำรวจแล้วว่าถูกทำร้ายตำรวจก็ต้องส่งคนที่ถูกทำร้ายเหล่านี้มาให้แพทย์ที่โรงพยาบาลให้ทำการตรวจชันสูตรบาดแผลเพื่อออกใบรับรองนะครับเพื่อไปใช้ในทางคดีอันนี้กลุ่มเนี้ยก็ต้องมาหาแพทย์นิติเวชและแพทย์กลุ่มอื่นก็จะไม่ตรวจเพราะว่าแพทย์นิติเวชเนี่ยจะมีความสามารถหรือความเชี่ยวชาญหนึ่งคือในการดูบาดแผลที่จะเชี่ยวชาญกว่าแพทย์คนอื่นๆนะครับอันนี้คือกลุ่มที่1คือกลุ่มที่ถูกทำร้ายร่างกายกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศอ้างว่าถูกข่มขืนนะครับไม่ว่าจะเป็นรูทไหนช่องทางไหนไม่ว่าจะเป็นทางช่องคลอดทวารหนักหรือทางช่องปากส่งมาแล้วแพทย์นิติเวชก็ต้องมาตรวจและดูว่าถูกล่วงละเมิดทางจริงหรือเปล่านะครับเราตรวจพบอสุจิหรือสารประกอบของน้ำอสุจิอยู่ในช่องต่างๆที่กล่าวอ้างมาไหมระยะเวลาเข้าได้ไหมกับที่เหยื่อบอกเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่2กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่เกิดอุบัติเหตุนะครับกลุ่มอุบัติเหตุเนี่ยเวลาอุบัติเหตุจราจรเนี่ยเกิดบาดแผลที่เกิดจากการรถชนนะครับรถเฉี่ยวพวกนี้ก็ต้องไปแจ้งตำรวจดำเนินคดีเหมือนกันกลุ่มนี้ก็ต้องมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับกลุ่มถัดไปก็คือเป็นกลุ่มเด็กที่ถูกทารุณกรรมนะครับถูกทำร้ายร่างกายถูกพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงถูกคนสนิทเนี้ยทำร้ายหรือมีสคูลบูลลี่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยถูกทำร้ายกันที่โรงเรียนก็ไปแจ้งตำรวจก็ต้องมาให้แพทย์นิติเวชออกใบรับรองอยู่ดีและกลุ่มสุดท้ายที่คนยังไม่ค่อยรู้ก็คือกลุ่มที่ต้องการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเช่นคนไข้ต้องการทำพินัยกรรมคนไข้เริ่มไม่รู้สึกตัวแล้วต้องการที่จะถอนเงินในธนาคารก็ต้องมีแพทย์คนใดคนหนึ่งมารับรองในเอกสารที่คนไข้ต้องการจะใช้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแพทย์นิติเวชเนี่ยมาทำหน้าที่ตรงนี้แพทย์นิติเวชเนี่ยนอกจากตรวจแล้วครับรักษาด้วยไหมครับหรือแค่ตรวจอย่างเดียวแล้วก็ให้ดำเนินคดีต่อไปครับแล้วก็ส่งต่อคือเรื่องการรักษาพยาบาลเหมือนคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านอื่นๆเราคงไม่ได้ตรวจไม่ได้สั่งยาแล้วแต่ของเราจะเป็นการส่วนใหญ่จะดำเนินเกี่ยวกับคนไข้ในกลุ่มที่บอกไปเป็นเรื่องของการทำเอกสารต่างๆเพื่อไปใช้ในทางกฎหมายครับผมแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยคุณหมอเนี่ยเจอคนตายหรือเจอคนเป็นมากกว่ากันครับเจอคนเป็นมากกว่าอยู่แล้วเจอคนเป็นมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าคือต้องเข้าใจว่าคนจะเข้าใจว่านิติเวชเนี่ยอยู่กับศพนะผ่าศพไม่ได้ค่อยได้พูดคุยกับใครแต่อย่าลืมว่าเวลาเราผ่าศพเสร็จเนี่ยเราต้องมีการอธิบายสาเหตุการตายแล้วก็กลการตายให้ญาติเนี่ยได้เข้าใจจริงๆเนี่ยเราต้องใช้ communication skill หรือทักษะในการสื่อสารมากพอสมควรนะครับในการที่จะสื่อสารได้ว่าลูกชายเขาที่อายุ18แข็งแรงดีมาโดยตลอดเป็นนักฟุตบอลเป็นนักกีฬามหาลัยอยู่ดีๆก็ไปพบนอนเสียชีวิตอยู่ที่เตียงเนี่ยที่บ้านเนี่ยแล้วมาชันสูตรเนี่ยเกิดจากโรคหัวใจชนิดนี้เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติแบบนี้ต้องมีการอธิบายสื่อสารจนกว่าญาติเขาจะเข้าใจได้เนี่ยเราดีลจริงๆหรือเราพูดคุยกับคนเป็นเยอะมากกว่านะครับสุดท้ายแล้วก็คือว่าคุณหมอนิติเวชเนี่ยเจอทั้งคนเป็นและคนตายแต่ว่าต้องใช้ความสามารถในการพูดในเรื่องของศพต่างๆถูกไหมว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วจะได้อธิบายหรือว่าลงในประวัติได้ถูกต้องใช่หรืออีกอันนึงขยายความเพิ่มเติมเขาคือเวลาเราไปขึ้นศาลเป็นพยานในคดีต่างๆที่เราออกใบรับรองไปเราก็ต้องมีการพูดภาษาทางการแพทย์ของเราเนี่ยให้ออกมาเป็นภาษาของที่คนธรรมดาเข้าใจได้เพื่อให้อัยการผู้พิพากษาทนายทั้งฝั่งโจทก์หรือฝั่งจำเลยเนี่ยเข้าใจแล้วก็สืบพยานต่อหรือนำไปใช้ในการตัดสินพิพากษาผลทางคดีได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะเข้าใจผิดเยอะก็ขอบคุณอาจารย์จิมมี่ที่ถามว่าเฮ้ยเราอยู่กับศพทั้งวันเราไม่ค่อยได้พูดคุยกับใครเลยหรือเปล่าจริงๆเราดีลกับคนเป็นเยอะมากอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดมาครับว่ามี5ข้อที่ห้ามเผาเด็ดขาดแต่ว่าถ้าเผลอมีคนเผาไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคนจะเข้าใจว่าการเผาเนี่ยจะเป็นการอำพรางหรือทำลายศพที่ดีที่สุดแต่ต้อง
บอกผ่านรายการนี้เลยก็ว่าได้ว่าเป็นการทำลายศพที่แย่ที่สุดเท่าที่คิดได้เพราะว่าเวลาที่เราจะเผาจนเหลือเป็นเท่าฐานเหมือนที่เราเผาญาติผู้ใหญ่เลยเป็นเท่ากระดูกแบบนั้นเนี่ยต้องใช้อุณหภูมิเนี่ยหลายร้อยองศามากและต้องอยู่ในเตาเผามาตรฐานที่มีในระบบปิดแต่เวลาที่คุณไปเผาเองยังไงก็ต้องเหลือพยานหลักฐานไว้ให้เราตรวจนะครับแล้วคุณก็จะถูกดำเนินคดีอาญาด้วยว่าไปมีทำลายศพนะครับหรือซ่อนเร้นศพหรืออำพรางศพก็จะมีคดีติดตัวมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงห้ามเผาและอย่างหนึ่งวัดเดี๋ยวนี้เขาจะไม่เผาศพที่ไม่มีหนังสือรับรองการตายหรือศพที่ตายผิดธรรมชาติแล้วยังไม่มีการชันสูตรพลิกศพที่ถูกต้องจนมีการออกหนังสือรับรองการตายวัดเขาจะไม่เผาเด็ดขาดเพราะฉะนั้นยังไงก็เผาไม่ได้แน่ในปัจจุบันนี้นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า5อย่างเมื่อกี้ที่คุณหมอพูดมาว่าสมมุติ5คนที่ยังเป็นอยู่คนที่มีชีวิตอยู่แล้วต้องการไปเจอคุณหมอนิติเวชเนี่ยเมื่อกี้เราพูดมาว่าต้องเจอผ่านตำรวจเป็นคดีอะไรต่างๆแต่ว่าใครบางคนที่แบบอยากไปเจอคุณหมอนิติเวชในโรงพยาบาลเลยสามารถเดินเข้าไปหาได้เลยไหมครับสามารถเดินไปหาได้เลยครับคืออันนี้ก็จะเข้าใจผิดเยอะจริงๆไม่ได้ต้องมาหาแพทย์นิติเวชโดยตรงนะครับหลักการเลยเนี่ยเมื่อเวลาคุณถูกทำร้ายคุณถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือคุณถูกทารุณกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแพทย์คนที่อยู่ห้องฉุกเฉินหรือคนที่อยู่หน้างานตรงนั้นเนี่ยจะต้องรับผิดชอบตรวจรักษาคุณก่อนตามหลักการทางการแพทย์ทั่วไปแบบ A B C D นะครับตรวจรักษาคุณก่อนทำแผลก่อนจากนั้นนิติเวชเนี่ยถึงจะเป็นกระบวนการที่หลังจากนั้นและนัดมาเจอแพทย์นิติเวชในวันรุ่งขึ้นหรือในวันหลังก็ได้นะครับหรือคุณจะไปแจ้งตำรวจก่อนถ้าคุณไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วคุณก็มาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก็ได้นะครับอันนี้ก็เข้าใจผิดกันเยอะเรื่องนี้บางคนก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าถูกทำร้ายร่างกายมาเนี่ยจะต้องมาเอาใบรับรองแพทย์ก่อนถึงจะไปแจ้งตำรวจได้อันนี้ก็กลับกันเหมือนกันคุณสามารถทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนได้เลยมาตรวจร่างกายไว้ที่โรงพยาบาลก่อนก็ได้ไปแจ้งตำรวจทีหลังก็ได้หรือจะไปแจ้งตำรวจก่อนแล้วมาพบแพทย์ทีหลังก็ได้ในกรณีที่คุณบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่ในกรณีที่คุณบาดเจ็บมากเลือดตกยางออกหัวแตกต้องเย็บแผลทันทีเลือดไม่หยุดไหลแล้วนะครับนะหรือถูกล่วงละเมิดทางเพศมามันเจ็บภายในมากเจ็บท้องน้อยบ้างให้รีบมาโรงพยาบาลก่อนเลยนะครับคุณหมอที่โรงพยาบาลจะรักษาคุณก่อนนะครับส่วนกระบวนการที่ต้องพบแพทย์นิติเวชเพื่อออกเอกสารทางคดีจะเป็นส่วนที่หลังตามมาซึ่งเรารอได้แล้วมันมีคดีไหนหรือว่าผ่าศพอันไหนที่แบบอาจารย์จำไปถึงวันตายเลยครับจำไปถึงวันตายก็เป็นคดีเนื่องจากเราอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วเคสแบบนี้มันจะไม่ค่อยเยอะก็คือมีคดีฆ่าอำพรางแล้วก็เอาศพไปใส่ในถังน้ำมัน200 ลิตรแล้วก็โบกปูนทับแล้วก็ฝังไว้ในสถานที่ใจกลางเมืองเลยของกรุงเทพนี่แหละแล้วพอดีคนที่เสียชีวิตเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาต้องส่งเงินกลับไปที่บ้านทุกเดือนปรากฏว่าไม่ได้ส่งเงินกลับไป2 เดือนแล้วลูกเมียที่อยู่ที่ต่างจังหวัดก็เริ่มพ่อหายไปพ่อหายไปไหนทำไมไม่ส่งเงินกลับก็เลยโดยสารรถเนี่ยกลับมาที่กรุงเทพมารู้ว่าพ่อทำงานที่นี่ก็มาถามหาพ่อเจ้าของร้านกับเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าหายไปแล้วลาออกไปแล้วไม่รู้ไปไหนนะครับเขาก็เลยไปตามหากันตามไม่เจอปุ๊บก็เริ่มไปแจ้งตำรวจก็เริ่มกระบวนการตรวจสอบว่าชายคนนี้หายไปไหนก็เริ่มไล่ดูตั้งแต่กล้องวงจรปิดถามหาคนที่หอพักว่ากลับมาบ้างไหมก็กดหายไปในช่วงเดียวกันกับช่วงที่ไม่ได้ส่งเงินแล้วจากนั้นเนี่ยตำรวจก็เริ่มไปไล่ดูกล้องวงจรปิดก็มีการถอดกล้องวงจรปิดของที่เขาทำงานเนี่ยทิ้งไปเอาตัวอะไรเขาเรียกอะไรนะ memory card อย่างเงี้ยเอาไปทิ้งนะครับตำรวจก็เริ่มสืบไปเรื่อยๆจนเรียกตำรวจเขาก็มีวิธีการของเขานะเขาจะเรียกคนที่ทำงานที่นั่นมาสอบปากคำทีละคนจนมีเพื่อนร่วมงานเขาบางคนน่ะพูดความจริงออกมาว่าชายคนนี้เสียชีวิตแล้วจากการถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาไปฝังไว้ที่จุดนี้นะครับตำรวจก็เริ่มเอารถแบ็คโฮมาขุดได้ถังน้ำมัน200 ลิตรแล้วก็ตามพอเจอถังน้ำมันปุ๊บก็ตามแพทย์ไปชันสูตรแล้วนะครับพอแพทย์ไปชันสูตรก็เป็นอะไรที่วุ่นวายมากเลยเพราะว่าเราต้องเริ่มจากกระบวนการปกติเราไปชันสูตรศพก็จะเจอศพเลยใช่ไหมครับแต่อันนี้ต้องมีการตามช่างมาเอากระเทาะปูนออกนะครับนะต้องมีการใช้เลื่อยที่มันตัดโลหะได้ตัดอะไรได้เงี้ยจนกว่าจะได้ศพออกมาแล้วพอได้ศพออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็ชันสูตรก็ปรากฏว่าเจอกระดูกที่มันหักด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับเจอกระดูกที่หักแต่เป็นกระดูกที่หักหลังตายแล้วอันเนี้ยอัยการก็ถามว่าทำไมกระดูกแขนก็ถึงหักผมก็บอกว่าน่าจะเป็นตอนที่จับยัดพอฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็จะจับคนผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสักขนาดเนี่ยอาจารย์จิมมี่เขาไปถังมัน200 ลิตรมันยากนะที่จะจัดการได้เพราะงั้นทุลักทุเลพอสมควรก็ต้องมีการกด
การบีบการอัดมันกระดูกแขนก็เลยหักแต่กระดูกที่หักเนี่ยเป็นกระดูกที่เราสามารถพิสูจน์ได้ในทางนิติเวชเนี่ยว่ากระดูกหักเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่มีชีวิตหรือตอนที่เสียชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกว่ากับหน้ากระดูกที่แขนที่หักเนี่ยน่าจะเป็นการเสียชีวิตตอนที่พยายามที่จะยัดศพลงในถังอ่ะให้เรากดลงไปเงี้ยกระดูกแขนก็เลยหักขึ้นมาอันนี้ก็เป็นคดีหนึ่งแล้วก็สามารถจับคนร้ายได้นะครับคนร้ายสารภาพก็เป็นอันหนึ่งที่ภูมิใจครับแล้วก็จำได้เรื่องคดีนี้สมมุตินะครับถ้าเพื่อนของเราเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายหรือละเมิดทางเพศเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคืออะไรครับเอาทำร้ายร่างกายก่อนนะครับก็คือลำดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องมีการตรวจรักษาบาดแผลนั้นก่อนที่ถูกทำร้ายร่างกายคือไปโรงพยาบาลนะครับไปห้องฉุกเฉินเนี่ยนะครับตรวจดูว่าบาดแผลมันบาดเจ็บรุนแรงสาหัสขนาดไหนมีการเจ็บช้ำในอวัยวะภายในไหมต้องนอนโรงพยาบาลไหมต้องมีการตรวจรักษาก่อนนะครับถึงจะมีการดูบาดแผลตามมาว่าเป็นบาดแผลชนิดไหนต้องรักษากี่วันเพื่อออกหลักฐานประกอบคดีนะครับอันนี้คือโดนทำร้ายร่างกายก่อนนะครับส่วนถูกละเมิดทางเพศเนี่ยโดยหลักการนะครับควรที่จะไปตรวจร่างกายโดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แต่ในทางปฏิบัติจริงๆผมก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าส่วนใหญ่เหยื่อจะอายเหยื่อจะมีความเครียดซึมเศร้าหรือมีไม่กล้าหรือมีภาวะบอบช้ำทางจิตใจ post traumatic trauma disorder อะไรเงี้ยเหยื่อจะไม่กล้าบอกใครจะผ่านมาหลายวันแล้วบางคนเป็นเดือนแล้วนะครับนะถึงเพิ่งไปบอกผู้ปกครองหรืออะไรเงี้ยจริงๆอยากจะ encourage ทุกคนเลยว่าทำให้เร็วที่สุดเพื่อประโยชน์ของตัวคนไข้เองตัวคุณเองมาตรวจให้เร็วที่สุดนะครับคำว่าเร็วที่สุดเนี่ยมันมีระยะเวลาไหมครับว่าอย่างน้อย1-2 วันหรือว่าต้องภายในวันคืนนั้นเลยก็คือหลักการเนี่ยเราสามารถตรวจดูอสุจิหรือสารประกอบอสุจิเนี่ยได้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งแต่ผมคิดว่าคงความรู้ตรงนี้คงพูดไม่ได้นะเพราะมันอาจจะเป็นอันตรายแต่ว่าเรามีเวลาจำกัดในการที่จะตรวจดูอสุจิทั้งตัวมีชีวิตแล้วก็ตัวไม่มีชีวิตอยู่ได้ในระยะเวลาหนึ่งรวมทั้งสารประกอบของน้ำอสุจิด้วยจะอยู่ในช่องต่างๆที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศมาไม่ว่าจะเป็นช่องคลอดทางทวารหนักหรือช่องปากอยู่ได้แค่ระยะเวลาหนึ่งซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าตรวจได้เร็วที่สุดเนี่ยเราก็จะสามารถยืนยันผลการตรวจที่คนไข้ได้เร็วที่สุดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าโดนล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยก็คือรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดแล้วกันใช่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงบางทีโดนล่วงละเมิดทางเพศมาผ่านทางช่องปกตินะครับช่องคลอดเนี่ยก็จะอาจจะผู้กระทำมักจะไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยพอเหยื่อกลับถึงบ้านหรืออะไรเงี้ยก็มักจะรีบล้างหรือว่าไม่ได้ล้างแค่ข้างนอกอย่างคือส่วนล้างช่องคลอดอันเนี้ยก็จะเป็นการทำลายหลักฐานโดยที่ตัวคุณเองไม่รู้ตัวเพราะมันจะทำให้สิ่งที่เราอยากเก็บมันหายไปคราวนี้ถ้ามาโรงพยาบาลเร็วสุดพอเราเก็บแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะจัดการให้เองอย่างเสื้อผ้าของคนที่โดนล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเขาต้องเก็บไว้ไหมครับแล้วก็เอาไปให้ที่ตำรวจครับครับตามหลักการเนี่ยถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าของเราเนี่ยเปื้อนตัวอสุจิหรือสารประกอบของน้ำอสุจิเป็นคราบไปอะไรเนี่ยสามารถตรวจได้ในทางนิติเวชนะครับก็ถ้าเกิดว่าเอามาตรวจใส่ถุงกระดาษนะครับใส่ถุงกระดาษนึกถึงถุงกระดาษแบบที่เราได้จากห้างสรรพสินค้าออกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยไม่ให้ใส่ถุงพลาสติกเพราะถุงพลาสติกมันจะทำให้เกิดมีไอน้ำเกิดขึ้นแล้วละลายคราบพวกนั้นไปเพราะฉะนั้นหลักการในทางนิติเวชเนี่ยวัตถุพยานทุกอย่างให้ใส่ถุงกระดาษใบใหญ่ๆแล้วก็ส่งมาให้เราก็ตรวจได้หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้มาตรวจเลยบางคนเนี่ยในโรงแรมเราถูกล่วงละเมิดทางเพศหลังภายนอกเนี่ยผู้หญิงบางคนก็เก่งเอาชั้นในซับไว้เลยแล้วก็เอาชั้นในใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเดือนเลยแล้วก็ตรวจได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็พยายามเก็บหลักฐานให้มากที่สุดแล้วก็เอาไปที่โรงพยาบาลหรือที่สถานีตำรวจด้วยแล้วกันครับผมและอย่างถ้าเวลาเราโดนทำร้ายร่างกายเนี่ยแล้วคนร้ายบอกว่าอันนี้เนี่ยเราอาจจะทำร้ายตัวเองก็ได้เป็นรอยฟกช้ำรอยช้ำที่ไม่ใช่จากคนร้ายแต่เป็นตัวคุณทำเองคราวนี้มันแยกได้ไหมครับว่ารอยช้ำตรงนี้มาจากคนร้ายหรือตัวคนทำเองแยกได้สบายมากก็คือว่าหลักการเวลาเราตรวจบาดแผลต้องเริ่มจากบาดแผลเนี่ยเป็นบาดแผลชนิดไหนเป็นบาดแผลถลอกบาดแผลฟกช้ำบาดแผลฉีกขาดขอบเรียบขอบไม่เรียบมันเข้าได้กับประวัติที่คนไข้บอกไหมเช่นคนไข้บอกว่าถูกผัวชกมาแต่บาดแผลของคนไข้มันเป็นบาดแผลมีดบาดอย่างเงี้ยก็ไม่ตรงแล้วอันนี้คือชนิดของบาดแผลคราวนี้ก็ต้องบอกว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่เข้าได้ไหมกับการถูกทำร้ายร่างกายหรือเป็นบาดแผลที่ทำตัวเองก็ได้ยกตัวอย่างเช่นบาดแผลที่อยู่บริเวณเนี้ยข้อมือนะครับนะถ้าเราเจอบาดแผลฉีกขาดขอบเรียบบ่อยๆซ้ำๆตรงเนี้ยตื้นๆอย่างเงี้ยทำตัวเองนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าบาดแผลถ้าเกิดว่าคนจะแทงเรานะเราก็ยกมือกันบาดแผลก็จะบาดตรงนี้หรือว่าเรากัน
ด้านนี้บาดแผลก็จะมีดบาดก็อยู่ด้านนี้อะไรเงี้ยเราคงไม่เอามืออย่างนี้ไปรับใช่ไหมเราก็จะดูเนี่ยชนิดตำแหน่งแล้วก็ขนาดของบาดแผลนะครับอีกอันคือดูระยะเวลาหรืออายุของบาดแผลว่ามันเข้าได้กับที่คนไข้บอกไหมเช่นนะครับบาดแผลฟกช้ำที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยสีของบาดแผลฟกช้ำมันคือสีของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงบาดแผลที่มันเกิดม่วงๆแดงๆเรานึกถึงถ้าเกิดเด็กไปโรงเรียนถูกชกมาใหม่ๆที่ตาม่วงๆนั้นเนี่ยเพิ่งเกิดนั่นคือเกิดสดๆร้อนๆเลยพอบาดแผลเนี่ยพอระยะเวลามันเปลี่ยนไปฮีโมโกลบินก็จะเปลี่ยนสีจากสีม่วงแดงก็จะกลายเป็นสีเขียวเหลืองจนน้ำตาลจนหายไปแต่ถ้าเกิดเขามาในระยะที่เขียวๆเหลืองๆแล้วเนี่ยมันแทบจะอาทิตย์นึงเลยนะแต่ถ้าเขามาบอกว่าเนี่ยผัวเพิ่งชกหนูมาเมื่อคืนนี้เองแต่หัวคุณรอยช้ำของคุณเนี่ยมันเป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้าได้กับประวัติที่คุณบอกแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้จุดเนี่ยหลายๆอย่างประกอบกันเพื่อยืนยันว่ามันเข้าได้กับการประวัติที่คนไข้บอกไหมจากการตรวจบาดแผลครับและถ้าอย่างเรามีรอยช้ำที่ร่างกายของเราครับรอยช้ำแบบไหนที่อันนี้ควรไปโรงพยาบาลแล้วนะถ้าปล่อยเอาไว้มันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตอะครับอ๋อคือต้องบอกก่อนว่ารอยช้ำที่เราเห็นข้างนอกกับข้างในเนี่ยมันไม่ได้มีความสัมพันธ์กันโดยตรงบางทีข้างนอกเราอาจจะมองไม่เห็นรอยช้ำก็ได้เพราะว่ารอยช้ำก็คือการที่เลือดออกใต้ผิวหนังนะครับแต่บางทีบางคนผิวคล้ำหรือบางทีผิวหนังบริเวณนั้นมีขนหรือผมปกคลุมอยู่ก็ทำให้เราเห็นรอยช้ำเนี่ยไม่ชัดหรือบางทีบางคนที่มีความหนาของผิวหนังมากๆมีไขมันใต้ผิวหนังเยอะๆรอยช้ำเนี่ยอาจจะไม่ปรากฏให้เห็นก็ได้แต่เลือดภายในเลือดตกภายในแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่อธิบายว่าปรากฏการณ์ที่เลือดออกในร่างกายเราบางอย่างมันจะมีช่วงระยะเวลารอคอยของมันจนกระทั่งจะออกอาการเช่นเลือดที่ออกในเหนือเยื่อหุ้มสมองเนี่ยนะครับกว่าที่มันจะขยายตัวจนไปกดสมองจนทำให้หมดสติได้มันก็จะเกิดขึ้นภายในระยะเวลาสัก72ชั่วโมงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนแรกมอเตอร์ไซค์ล้มมาเนี่ยโหปกติเลยเดินป๋อเลยแต่อีก72ชั่วโมงมาตายเพราะสมองบวมถูกกดด้วยเลือดที่ออกมากอย่างเงี้ยครับอย่างที่บอกว่าถ้าประสบอุบัติเหตุหรือเกิดการบาดเจ็บอะไรไม่ว่าเล็กๆน้อยๆยังไงเนี่ยคุณควรที่จะรับการตรวจจากแพทย์ก่อนหรือยืนยันจากแพทย์ก่อนว่าปกตินะครับถ้าคุณหมอเขาดูแล้วเนี่ยปกติเนี่ยเขาก็ยังให้ใบสังเกตอาการมานะครับเหมือนที่เรารู้กันทั่วไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีอาการผิดปกติต่อไปนี้ภายใน 6-12 ชั่วโมงให้คุณรีบมาโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นก็ให้สังเกตตัวเองด้วยแล้วถ้ามีอาการจริงๆก็อยากให้รีบกลับไปโรงพยาบาลไม่ใช่ว่าปล่อยไปไม่เกิดอะไรขึ้นไม่เห็นเป็นอะไรเลยเพราะบาดแผลภายนอกกับภายในมันไม่ได้สัมพันธ์กันเพราะน่าสนใจมากเลยนะครับแล้วอย่างที่ผ่านมามันมีข่าวที่ดังมากก็คือผู้หญิงเนี่ยเขาขี่มอไซค์แล้วหัวฟาดพื้นแล้วหมดสติไปแล้วคนไปเจอเนี่ยคิดว่าเมาก็เลยพาไปที่สน.นะครับเนาะแต่สรุปแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหัวโดนกระทบกระเทือนแล้วก็เสียชีวิตคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าสมมติเราไปเจอคนที่หมดสติอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วเขามีบาดแผลหรือมีรอยฟกช้ำที่สมองเนี่ยเขาเมาหรือเขามีปัญหาเรื่องของสมองที่หมดสติไปก็หลักการเลยก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่ตอบเลยถ้าเรามีบาดแผลหรือเราเจอคนที่ถูกทำร้ายหรือว่าประสบอุบัติเหตุนะหลักการเลยควรจะที่ไปโรงพยาบาลก่อนที่จะไปสถานีตำรวจเพื่อให้คุณหมอเขาดูก่อนว่าเนี่ยตามหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับนะ A B C D ที่เราเรียนกันมาตลอดว่ามันผ่านหรือยังนะมันผ่านหรือยังถ้าเกิดมันครบแล้วหรือในระดับปลอดภัยแล้วค่อยไปสถานตำรวจค่อยเอาคนเมาคนนั้นกลับไปนอนที่สถานตำรวจหรือคนเจ็บคนนั้นกลับไปนอนที่สถานตำรวจแต่คดีเนี้ยถ้าเกิดมาถึงมือหมอในระยะเวลาที่ทันการนะคุณหมอเขาก็ตรวจส่ง CT สแกนดูได้ว่าเป็นเลือดออกเลือดออกชนิดไหนอะไรเงี้ยหรือว่าให้นอนโรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการทางระบบประสาทก่อนมันก็มีขั้นตอนของมันเพราะฉะนั้นก็เผื่อถ้าใครเจอในเหตุการณ์ก็ให้รีบพาไปโรงพยาบาลก่อนละกันถูกต้องคราวนี้ถ้าเราเจอคนนอนนิ่งอยู่บนพื้นแล้วเราไม่รู้ว่าเขายังมีสติหรือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงก่อนบ้างครับหลักการเลยเนี่ยตามคำจำกัดความของการเสียชีวิตนะครับคือการที่1หัวใจและปอดหยุดทำงานโดยสิ้นเชิงแล้วกลับมาไม่ได้อีกหรืออีกอันคือความหมายที่2คือภาวะแกนสมองตายถูกทำลายโดยสิ้นเชิงและทำให้กลับมาไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคนหมดสติอยู่นะครับนะเราอย่าเพิ่งไปบอกเขาเสียชีวิตเราต้องมีการช่วยชีวิตเขาก่อนนะครับเรียกคนช่วยนะครับแล้วเริ่ม start Basic Life Support หรือ CPR ทันทีแล้วแต่เท่าที่คุณทำได้ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนธรรมดาไม่มีอุปกรณ์อะไรเราก็ Start CPR ก่อนเลยนะครับคือปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจเขาก่อนนะครับนะตามขั้นตอนที่เขามีการอบรมเนี่ยว่าการฟื้นฟูกู้ชีวิตเบื้องต้นเนี่ยควรจะทำยังไงซึ่งคนไทยทุกคนควรทำให้เป็นนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์คุณได้ช่วยได้ทันทีส่วนบุคลากรทางการแพทย์เราจะมีระดับที่เราเรียกว่า ACLS ก็คือ Advance ขึ้นมาเป็นระบบที่มีการใส่ให้ยาใส่ท่อช่วยหายใจนะครับนะ
มีการปั๊มหรือมีการใช้เครื่องมือต่างๆที่เข้ามาช่วยทำให้หัวใจกลับมาเต้นอย่างเงี้ยครับต้องช่วยก่อนถ้าช่วยแล้วไม่สำเร็จเราถึงประกาศว่าคนนี้เสียชีวิตถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอย่างเงี้ยมันก็จะมีข่าวทั้งที่เป็นข่าวบ่อยๆเช่นตายแล้วฟื้นไปเจอยายนอนอยู่หมดสติอยู่ใต้ต้นไม้ก็คิดว่ายายตายแล้วก็เอายายใส่โลงไปวัดปรากฏว่ายายเคาะโลงได้เนี่ยเห็นไหมครับเพราะว่าไม่มีการ CPR ยายก่อนไม่มีการยืนยันการเสียชีวิตก่อนเพราะการยืนยันการเสียชีวิตเนี่ยต้องทำโดยบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นแล้วว่าคนนั้นหมดสติเฉยๆก็อย่าลืมช่วยชีวิตก่อนนะครับหรือว่าถ้าคุณช่วยไม่เป็นอย่างน้อยก็โทรเรียกรถโรงพยาบาลมาช่วยรับหรือว่าตะโกนคนข้างๆให้มาช่วยคนที่มีความสามารถ1669เขาจะแนะนำวิธีการผ่านโทรศัพท์เลยโดยละเอียดเลยว่าต้องทำยังไงบ้างคุณทำตามนั้นทำได้ทุกคนครับแล้วก็มีอีกข่าวนึงที่เป็นข่าวคดีฆาตกรรมที่ดังมากในกรุงเทพนั่นเองก็คือเรื่องของการวางยาไซยาไนด์นะครับที่มีคนเสียชีวิตมากมายเนี่ยไอยาไซยาไนด์เนี่ยมันอันตรายต่อร่างกายเราขนาดไหนแล้วมันน่ากลัวขนาดไหนครับน่ากลัวมากเพราะว่าไซยาไนด์จริงๆแล้วเป็นของที่หาไม่ได้ยากมากต้องหาไม่ยากแต่ว่าคนจะไม่รู้ว่าหาที่ไหน นะครับทุกตอกซอกซอยเนี่ยจะมีร้านที่มีไซยาไนด์อยู่ไซยาไนด์เป็นของที่หาไม่ยากยืนยันว่าของที่หาไม่ยากนะครับแล้วก็ไซยาไนด์เนี่ยใช้แค่ปริมาณนิดเดียวก็ทำให้คนเสียชีวิตแล้วนะครับเดี๋ยวดูมือของจิมมี่หน่อยสมมุติว่าคนมีเล็บอยู่สักนิดนึงปลายเล็บผู้หญิงสักเล็บยาวๆอะไรเงี้ยตักมาปลายเล็บเนี่ยเอาใส่น้ำสักขวดนึงให้กินเนี่ยไม่รู้หรอกตายแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราโดนวางยาไซยาไนด์ความโชคร้ายของมันก็คือไซยาไนด์จะไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสที่บางคนอ่านการ์ตูนเนาะการ์ตูนบอกว่าการ์ตูนนักสืบหรือนักวิทยาสอบสวนบางอย่างบอกว่าคนที่โดนไซยาไนด์จะได้กลิ่นอัลมอนด์ไม่ไหม้อะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้กลิ่นทุกคนจะมีแค่คนบางกลุ่มที่มีประสาทสัมผัสตัวนี้จากพันธุกรรมของเขานะครับนะไม่เยอะคนกลุ่มนี้ไม่เยอะที่ได้กลิ่นอัลมอนด์จากไซยาไนด์ไม่เยอะเพราะฉะนั้นไซยาไนด์เนี่ยโอกาสถ้าโดนจริงๆรอดเนี่ยน้อยมากนะครับนะคนที่รอดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการสัมผัสทางอ้อมเป็นก๊าซนะครับไซยาไนด์ที่ปนมากับก๊าซอื่นๆแล้วได้รับปริมาณแค่เล็กน้อยแล้วไปโรงพยาบาลทันแล้วก็คุณหมอเขาให้ยาต้านพิษหรือแอนติโดดเนี่ยทันแต่ส่วนใหญ่คนที่ถูกวางยาด้วยไซยาไนด์จริงหรือกินโดยอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยโอกาสรอดน้อยมากเพราะไซยาไนด์เนี่ยมันจะไปจับกับเอนไซม์ที่อยู่ในเซลล์ทำให้เกิดกระบวนการหายใจในระดับเซลล์เนี่ยหายไปยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับเราหายใจเนี่ยเอาออกซิเจนเข้าไปเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนี่ยออกซิเจนจริงๆเราใช้ในระดับเซลล์เราไม่ได้ใช้ที่ปอดนะครับไซยาไนด์เนี่ยจะทำให้เอนไซม์ตัวนี้จับกับออกซิเจนไม่ได้เลยพอจับกับออกซิเจนไม่ได้เลยก็แปลว่าคุณไม่ได้รับออกซิเจนเลยในเซลล์นึงร่างกายคุณจะหยุดทำงานทันทีคุณก็จะชักคุณก็จะหมดสติแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดแล้วมันเร็วมากไหมครับพอเราโดนสารไซยาไนด์ไปปุ๊บอาการเริ่มแสดงปุ๊บแล้วก็ก่อนที่จะเสียชีวิตก็ขึ้นอยู่กับปริมาณโดสที่ได้รับแต่ว่าก็เป็นหลักนาทีใช่หลักนาทีก่อนที่จะเสียชีวิตเพราะฉะนั้นน่ากลัวมากคือถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจจะวางยากันด้วยไซยาไนด์จริงก็โอกาสเสียชีวิตเนี่ยแทบจะ 100%แล้วก็นอกจากเรื่องของยาไซยาไนด์แล้วครับถ้าสมมติบางคนที่ไม่ใช่ยาไซยาไนด์นะครับแต่ว่าโดนมอมยาหรือว่าไปปาร์ตี้แล้วก็โดนคนอื่นเนี่ยวางยาเสียสาวที่เขาพูดกันเนี่ยสัญญาณแบบไหนที่กำลังบอกว่าเราโดนวางยาเสียสาวต้องรีบจัดการตัวเองยังไงบ้างครับมีแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่อยากให้เรียกว่ายาเสียสาวจริงๆแล้วมันคือยานอนหลับยานอนหลับที่เราใช้กันโดยเฉพาะแต่ยานอนหลับกลุ่มนี้จะเป็นยานอนหลับที่มีฤทธิ์เขาเรียกว่าแอมนีเซียคือทำให้ความทรงจำสูญเสียไปในขณะที่เกิดเรื่องคือจะจำไม่ได้ว่าเมื่อคืนเนี่ยฉันกลับกับใครเกิดอะไรขึ้นกับฉันตื่นมาอีกทีไม่รู้ตัวแล้วคือเป็นยานอนหลับในกลุ่มนี้ที่มีฤทธิ์ทำให้สูญเสียความทรงจำชั่วคราวนะครับซึ่งยานอนหลับกลุ่มนี้จะเป็นยานอนหลับที่ออกฤทธิ์ไวนะครับแล้วก็อยากจะพูดตรงนี้นึงว่ายาที่เรียกกันว่ายาเสียสาวหรือยานอนหลับพวกนี้มันไม่ได้กระตุ้นความต้องการทางเพศนะครับอันนี้เข้าใจผิดกันไปเองก็คือว่าความต้องการทางเพศของคุณเหมือนเดิมมันไม่ได้พอคุณกินไปแล้วคุณจะมีความต้องการทางเพศมากขึ้นความกำหนัดมากขึ้นไม่ใช่คุณจะหมดสติแล้วใครก็จะพาคุณไปทำอะไรก็ได้นี่คือยานอนหลับในกลุ่มที่เอามาใช้ว่าเรียกกันว่ายาเสียสาววิธีการป้องกันก็ไม่ยากนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดื่มอยู่แล้วนะครับนะดื่มแอลกอฮอล์ก็คือดื่มในปริมาณที่เหมาะสมว่าเรากินได้แค่ไหนเรากินได้กี่แก้วเราผสมอะไรยังไงเราดูด้วยตอนผสมแล้วก็ห้ามวางแก้วไว้ห้ามกินแก้วของคนอื่นนะครับนะถ้าไปเข้าห้องน้ำแล้ววางแก้วไม้คุณเอาแก้วใหม่เลย
นะครับห้ามกินแก้วคนอื่นเด็ดขาดเพราะว่าในสถานบันเทิงเราไม่รู้จักว่าบางคนอาจจะมาชนแก้วกับเราไม่รู้จักเขามาก่อนหรือบางคนก็เป็นเพื่อนใหม่ที่เราเพิ่งรู้จักกันวันนี้นัดกันวันนี้เขาเอาเครื่องดื่มมาให้ก็ไม่ควรกินเพราะฉะนั้นป้องกันก็คือดื่มน้ำของตัวเองที่เห็นว่าผสมอะไรดีได้แหละดีที่สุดแล้วใช่ถ้าวางแก้วทิ้งไว้ก็เอาแก้วใหม่เลยนะครับเทแก้วนี้ทิ้งแต่ถ้าเริ่มโดนวางยาแล้วเนี่ยมันมีวิธีการรักษาไหมครับหรือว่าต้องรีบไปโรงพยาบาลเลยมีก็คือสมมุติว่าคุณเริ่มนะครับคุณเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วนะครับเริ่มจะเบลอเริ่มจะง่วงซึมมากให้คุณก็คว้าแขนคว้ามือของคนที่คุณรู้จักนะครับนะแล้วก็บอกว่าให้รีบไปโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดนะครับในทางการแพทย์เราก็สามารถดูดเลือดคุณไว้ได้แล้วเราก็ตรวจยานอนหลับได้ทุกชนิดบนโลกนี้นะครับนะรู้ได้เลยว่าคุณโดนยาอะไรมาอยู่ในปริมาณเท่าไหร่คือต้องบอกว่าสมัยนี้เครื่องตรวจของเราทันสมัยมากเราสามารถตรวจได้ตั้งแต่ระบบคัดกรองพอคัดกรองว่ามี A B C D มียานอนหลับอะไรมาขึ้นบ้างนะครับแล้วเราก็สามารถตรวจยืนยันได้ด้วยว่าเป็นสารนี้จริงไหมด้วยการที่เราเนี่ยใช้เครื่องพิสูจน์ละเอียดดูว่าในระดับของน้ำหนักของตัวยาตัวเนี้ยมันมีน้ำหนักเท่าไหร่มันเป็นยาแต่ละตัวเนี่ยจะมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากันเวลาเราแยกมาแล้วหรือระดับโมเลกุลที่ต่างกันพอเรารู้ปุ๊บเราสามารถตรวจยืนยันได้เลยว่าเป็นยาตัวนี้แน่นอนไม่มีทางผิดแล้วเราก็สามารถบอกปริมาณได้ว่ามันอยู่ในปริมาณที่เท่าไหร่ปริมาณจะอยู่ในระดับการรักษาปริมาณอยู่ในระดับที่เป็นพิษหรือปริมาณที่ทำให้เสียชีวิตได้ครับผมก็ไปโรงพยาบาลตรวจได้แล้วก็สามารถรักษาได้ใช่ไหมครับใช่ก็เพิ่งมีข่าวว่าไปเล่นน้ำสงกรานต์มาใช่ไหมแล้วก็ถูกปืนฉีดน้ำแล้วก็แบบคิดว่าโดนยากลุ่มนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ผลตรวจเลือดมามันก็ยืนยันแล้วว่าไม่มีอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของคนที่เสียชีวิตไปแล้วเวลาที่เราลมหายใจใกล้หมดเนี่ยร่างกายมันทิ้งทวนอะไรไว้ไหมอะครับมันก็มีหลายอาการแสดงเลยที่เราจะดูได้ว่าคนนี้เริ่มเสียชีวิตอันนี้ก็เอาไว้สังเกตคนที่คุณรักหรือญาติผู้ใหญ่หรือใครก็ตามที่ป่วยระยะสุดท้ายที่อยู่ที่บ้านเนาะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ซึมลงนอนติดเตียงเยอะขึ้นนะครับเริ่มที่จะไม่กินอาหารไม่กินน้ำนะครับแล้วก็เริ่มไม่ลืมตานะครับแล้วก็ใกล้ๆสุดท้ายก็จะเริ่มหายใจผิดปกติก็จะเริ่มหายใจช้าลงไม่ค่อยราบเรียบเหมือนเดิมเริ่มหายใจแรงขึ้นเริ่มหายใจตะกุกตะกักเริ่มมีหายใจสลับกับหยุดหายใจจนกระทั่งเริ่มหายใจอ้าปากกว้างๆนะครับแบบพังงาบแบบแกปปิ้งนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะหยุดหายใจไปนะครับซึ่งอันเนี้ยมันสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับคนที่เสียชีวิตเยอะๆแล้วแบบผมเนี่ยก็คนจะเข้าใจว่ามันค่อนข้างทรมานเพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักการอยู่เนี้ยทางการแพทย์เรามีการดูแลแบบประคับประคอง palliative care เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือคุณพยาบาลเขาจะเน้นเรื่องนี้เยอะคุณสามารถปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลเมื่อคุณต้องดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีการให้ยาต่างๆลดสารคัดหลั่งทำให้การหายใจเนี่ยมันดูราบเรียบสมูทมากขึ้นไม่ดูทรมานทั้งคนเสียแล้วก็ญาติที่ดูแลใช่คุณสามารถปรึกษาเขาได้จะได้ไม่เห็นภาพเหมือนที่อธิบายไปเมื่อกี้อีกคำถามครับคนที่ตายตาไม่หลับเนี่ยเป็นเพราะว่าเขายังมีความห่วงจริงหรือเปล่าครับไม่จริงเลยครับเพราะว่าการตายตาหลับหรือไม่หลับอ่ะมันขึ้นอยู่กับตอนที่ตายอ่ะกล้ามเนื้อตาของคุณน่ะอ้าหรือหุบนะครับคือกล้ามเนื้อของตาเราจะมีฟังก์ชันมีทั้งการลืมตาแล้วก็การหลับตาถ้าในขณะที่หยุดทุกอย่างหยุดเลยทุกอย่างทันทีแล้วคุณลืมตาอยู่ตาคุณจะไม่หลับก็คือเปิดค้างทิ้งไว้เลยเปิดค้างทิ้งไว้แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะเกิดเริ่มการแข็งตัวของศพที่เกิดขึ้นตามปกติอยู่แล้วไอ้กล้ามเนื้อก็จะยิ่งแข็งตัวขึ้นอีกตาคุณก็จะอยู่ในท่านี้ไปอีกนานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตอนที่เสียชีวิตแล้วตาคุณหลับกล้ามเนื้อของตามันก็จะเกร็งตัวขึ้นในตอนที่มันหลับตามันก็จะหลับตาอยู่อย่างนั้นนะครับไม่เกี่ยวกับการมีเรื่องต้องห่วงมีเรื่องคับข้องใจหรือเรื่องความโศกเศร้าเสียใจอะไรทั้งนั้นวิธีการง่ายมากก็เราก็เอาปิดตาคนไข้ถ้าตาคนไข้ไม่ปิดเราก็เอาสกอตเทปอะแปะไว้สักพักพอมันเริ่มเกิดการแข็งตัวของศพเนี่ยกล้ามเนื้อที่เราปิดไว้เนี่ยมันก็จะแข็งตัวมันก็ปิดสนิทขึ้นก็อยู่ได้แล้วค่อยเอาสกอตเทปออกครับผมนี่ก็เป็นวิธีการที่เราทำกันโดยทั่วไปนะไม่ต้องกังวลอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเวลาดูข่าวก็คือศพเนี่ยมักจะเจอหลังจากที่หายไปประมาณ3วันหรือว่าผู้คนเนี่ยมีการหายตัวไปแล้วคนก็ไปเจอศพ3วันสรุปแล้วเนี่ยทำไมมันต้อง3วันนะครับคือต้องบอกว่าประเทศเราอะนะครับศพจะเน่าเต็มที่จนห้องเนี่ยไม่สามารถกัก
กักกลิ่นไว้ได้แล้วเนี่ยประมาณ3วันหรือประมาณ72ชั่วโมงนะครับคือศพจะเน่าเต็มที่แล้วก็ของเหลวที่เกิดจากการเน่าก็จะไหลออกตามรูทวารต่างๆกลิ่นก็จะกระจายออกไปข้างนอกคนข้างนอกห้องหรือนอกอาคารนั้นก็จะได้กลิ่นในเวลาประมาณนี้คือเป็นช่วงที่ศพเน่าเต็มที่พอดีมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาภูมิอากาศนะครับสภาพแวดล้อมของแต่ละประเทศแต่ในประเทศที่ร้อนๆแบบเราเนี่ยนะครับนะจะเน่าเต็มที่เนี่ยประมาณ3วันหรือ72ชั่วโมงก็จะพบศพในประมาณนั้นอ๋อแล้วถ้าสมมุติว่ามีฆาตกรเนี่ยแปลว่าเขามีระยะเวลา3วันในการหนีเปล่าครับถึงจะมีคนไปเจอศพอะครับจริงๆก็ขึ้นอยู่กับกรณีเนาะถ้าเกิดว่าบางคนอาจต้องตอบว่าบางคนแบบติดต่อลูกไม่ได้อาจจะมาดูก็ได้ว่าวันเดียวลูกไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือบางคนแบบญาติพี่น้องบางคนไม่ได้ติดต่อนานก็อาจจะเกิน3วันก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆเคสไปแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าในเขตเมืองอันเนี้ยเราเจอศพเน่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่จากการตายที่ผิดธรรมชาตินะคนที่เราเริ่มจากก่อนเราเป็นครอบครัวขยายใช่ไหมครับตอนนี้เราเริ่มเป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้นอยู่คนเดียวมากขึ้นคนไทยก็เป็นโรคไม่ติดต่อหรือโรคในกลุ่ม NCD มากขึ้นเนี่ยอาจจะมีการเสียชีวิตกระทันหันและไม่คาดคิดได้แล้วอยู่คนเดียวพออยู่คนเดียวปุ๊บไม่มีใครไปเจอกว่าเจออีกทีก็เนี่ยเจอประมาณ3วันนะครับเทียบกับตอนที่ผมเป็น Resident เป็นแพทย์ประจำบ้านเนี่ยทำศพเน่าเดือนละครั้งแต่ตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ยเราทำศพเน่ากันทุก3วันเพราะฉะนั้นศพเนี่ยจะเน่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับในต่างประเทศเขาก็มีกระบวนการที่จะจัดการเรื่องนี้แล้วคือมีการออกกฎหมายหรือออกระเบียบในการที่ทำยังไงถึงจะไม่มีการเสียชีวิตคนเดียวเพื่อป้องกันไม่ให้ศพเน่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเป็นอาทิตย์นะกว่าจะเจอศพแต่บ้านเราเนี่ย3วัน2วันต้องเจอแล้วถ้าห้องมันเปิดแอร์ครับมันนานมากขึ้นไหมครับเปิดแอร์นานมากขึ้นไหมก็ต้องบอกว่าระบบของแอร์เนี่ยในการที่ดูดเนี่ยมันจะดูดอากาศข้างในออกไปข้างนอกใช่ไหมครับก็มีกลิ่นอยู่ดีก็จะกลิ่นของห้องที่จากการดูดเนี่ยก็จะออกไปข้างนอกมันก็จะได้กลิ่นจากแอร์ที่ดูดออกไปข้างนอกอยู่ดีแล้วขั้นตอนของร่างกายที่เวลาเราเสียชีวิตไปแล้ววันที่1วันที่2อวัยวะไหนมันไปก่อนนะครับพอหลังจากเราเสียชีวิตแล้วร่างกายเราหยุดทำงานนะครับหัวใจเราหยุดสูบฉีดเลือดเนี่ยเลือดที่ค้างอยู่ตามหลอดเลือดก็จะเริ่มตกสู่เบื้องต่ำภายหลังการตายตามแรงโน้มถ่วงถ้าเกิดว่าเรานอนหงายเลือดก็จะตกที่หลังถ้าเรานอนคว่ำเลือดก็จะตกด้านหน้าซึ่งการตกของเลือดจะเริ่มปรากฏเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ30นาทีถึง2ชั่วโมงแล้วเลือดเนี่ยจะตกเต็มที่ประมาณ8ถึง12ชั่วโมงพอหลังจากเลือดตกปุ๊บนะครับเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าปริมาณมากน้อยต่างกันเราก็จะบอกระยะเวลาของการตายของศพได้จากการตกของเลือดนะครับอันนี้อันที่1อันที่2คือเริ่มการแข็งตัวของศพก็จะเริ่มแข็งตัวนะครับต่อเมื่อเวลาเปลี่ยนไปประมาณ 2-4 ชั่วโมงก็จะเริ่มแข็งตัวนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยประมาณ 6-12 ชั่วโมงศพก็จะเริ่มแข็งตัวเต็มที่ปกติแล้วกล้ามเนื้อของศพเนี่ยจะแข็งในอัตราที่เท่ากันทั้งหมดทั้งร่างกายแหละแต่ว่าในกล้ามเนื้อมัดเล็กๆเราอาจจะตรวจเจอได้ก่อนว่าแข็งแล้วเช่นกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเพราะมันมัดเล็กกว่าก็จะเจอว่าเฮ้ยมันจะเลยแข็งจากhead to toe ก็คือจากศีรษะไปที่เท้าก็มีกรามตรวจเจอก่อนกรามแข็งนะครับตรวจเจอว่าหัวไหล่เริ่มขยับไม่ได้ข้อศอกเริ่มตึงๆขยับไม่ได้ต่อไปก็เป็นข้อมือข้อสะโพกข้อเข่าข้อเท้าไล่ไปเรื่อยๆจนเต็มที่ประมาณ 6-12 ชั่วโมงนะครับเพราะพูดง่ายๆว่าถ้าเราตายท่าไหนมันก็จะแข็งท่านั้นป่ะครับใช่แข่งกันเลยใช่อยู่ในท่านั่งก็จะแข่งในท่านั่งนะครับพอมีการแข็งตัวของศพปุ๊บนะครับศพก็จะเริ่มค่อยๆเริ่มกล้ามเนื้อก็จะเริ่มไม่แข็งตัวแล้วเริ่มสลายการแข็งตัวจนถึง24ชั่วโมงศพก็จะเริ่มเน่าศพจะเริ่มเน่าเนี่ยแบคทีเรียที่มันอยู่ในร่างกายของเราก่อนแบคทีเรียที่เราเคยควบคุมได้แบคทีเรียที่มันอาศัยอยู่ในลำไส้ก็จะเริ่มควบคุมไม่ได้แล้วพอร่างกายเราเสียชีวิตไปแล้วลำไส้ก็จะเริ่มเน่าก็จะเริ่มปรากฏเป็นสีเขียวๆเป็นปื้นเขียวๆบริเวณหน้าท้องนะครับบริเวณท้องน้อยด้านขวาก็จะเริ่มเห็นละหลังจากนั้นเนี่ยทั้งแบคทีเรียแล้วก็ร่างกายเราก็จะเริ่มย่อยสลายตัวเองจากเอนไซม์ที่เราเคยควบคุมได้ก็จะเริ่มย่อยสลายอวัยวะภายในร่างกายขึ้นมานะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็จะเริ่มมีการเน่าตามเส้นเลือดนะครับที่จะเห็นเป็นลายๆเหมือนในหนังผีเขาชอบทำเขาทำเหมือนอยู่นะนั่นคือการเน่าที่เกิดตามเส้นเลือดเป็นลายหินอ่อนขึ้นมานะครับพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆจาก72ชั่วโมงแก๊สที่เกิดจากการย่อยสลายทั้งจากแบคทีเรียแล้วก็จากร่างกายตัวเองก็จะเริ่มทำให้ตัวเราบวมพองนะครับลิ้นจุกปากคับปากตาเริ่มถลนออกจากเบ้าผิวหนังเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเข้มถึงดำแล้วก็จะเกิดของเหลวจากการเน่าไหลออกจาก
ตามปากจมูกรูทวารอะไรแบบเนี้ยนะครับนะนี่ก็เป็นของเหลวจากการเน่าเป็นน้ำสีดำๆไหลนองออกมาเต็มเลยนะครับนี่ก็คือการเน่าเต็มที่หลังจากนั้นเนี่ยพอน้ำมันไหลออกไปแล้วร่างกายจะเริ่มอยู่ในเฟสที่ยุบบวมจากการเน่าก็คือเป็นการเน่าที่ยุบบวมแล้วนี่คือหลัง3วันพอผ่านไปประมาณหลายๆวันนะครับจนถึงเริ่มเป็นอาทิตย์พอมันเน่าที่มันยุบบวมเนี่ยก็จะเริ่มเห็นเป็นโครงกระดูกขึ้นนะครับแล้วก็จนเนื้อหายไปหมดเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนจนเห็นเป็นโครงกระดูกทั้งหมดเลยใช้เวลาโครงกระดูกเนี่ยทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ3 เดือน 6 เดือนนะครับก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอันถ้าเกิดตายอยู่ข้างนอกตายอยู่ข้างนอกบริเวณเปิดที่เปิดอาจจะมีสัตว์ตัวเงินตัวทองมีหมาจรจัดหรือมีสัตว์อะไรมากินเนื้อออกไปนะครับนะก็จะเร็วมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าตายในห้องปิดไม่มีอะไรเข้าไปทำอะไรเลยก็ใช้เวลาหลายเดือนแล้วอย่างตายบนบกกับตายในน้ำมันคล้ายกันไหมครับคล้ายกันก็คือว่ามันก็เน่าเหมือนกันแต่ตายในน้ำเนี่ยจะเน่าช้ากว่าเพราะอุณหภูมิน้ำต่ำกว่านะครับก็คือระยะเวลาการเน่าเต็มที่ในน้ำก็จะช้ากว่าบนบกนะครับแต่ก็จะจุดจบก็คือเน่าเหมือนกันจุดจบเน่าเหมือนกันเน่าในลักษณะเดียวกันไม่ได้แตกต่างกันอย่างครั้นี้เนี่ยอาจารย์ทั้งเจอศพผ่านมาหรือเรื่องการเจออุบัติเหตุที่คนตายโดยไม่รู้ตัวครับเคยเจอผีบ้างไหมครับตอบด้วยความสัตย์จริงที่ไม่เคยเจอผีเลยตั้งแต่ทำมาเป็นหมื่นศพเนี่ยไม่เคยเจอผีเลยแต่ผมก็เชื่อว่าผีมีจริงนะแต่ว่าอาจจะอยู่ในมิติหรืออยู่ในระบบที่เขาอยู่ในอะไรอะที่เขาอาจจะเห็นเราแต่เราไม่เห็นเขาเองอะไรอย่างเงี้ยตัวเองไม่เคยเจอคราวนี้เราฟังเรื่องของการตายมาเยอะแล้วอีกอย่างนึงคือที่คุณหมอนิติเวชทำคือการส่งต่อก็คือเรื่องของอวัยวะในร่างกายของเรานะครับเนาะถ้าเราต้องการบริจาคอวัยวะหรือว่าต้องการทำให้ร่างกายเราเป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยเราต้องทำขั้นตอนยังไงบ้างครับคือต้องแยกกัน2เรื่องครับว่าการบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่กับการบริจาคอวัยวะเพื่อส่งต่ออวัยวะนั้นให้ผู้ป่วยที่ยังมีชีวิตอยู่คนอื่นการบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยสามารถทำได้ทุกคนสามารถแจ้งความจำนงได้เลยที่คณะแพทยศาสตร์ทุกคณะที่มีภาควิชากายวิภาคนะครับกายวิภาคศาสตร์อยู่เนี่ยเขาจะรับร่างกายของเราเป็นอาจารย์ใหญ่เมื่อเราเสียชีวิตแล้วการเสียชีวิตเนี่ยนะครับนะอาจารย์ใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะมีหลายแบบมีอาจารย์ใหญ่แบบดองเพื่อผ่าเป็นเรียนกายวิภาคตอนที่เราเรียนตอนที่เราอยู่ชั้นปี2ปี3อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็มีซอฟต์คาเดเวอร์คือการเอาอาจารย์ใหญ่ที่บริจาคมาฉีดน้ำยาพิเศษต่างๆเพื่อให้เนื้อเยื่อใกล้เคียงกับคนมากที่สุดพวกนี้คุณหมอที่เรียนทางด้านผิวหนังหรือเรียนทางด้านความสวยความงามก็อาจจะต้องการร่างอาจารย์ใหญ่เนื้อนิ่มเพื่อใช้ในการฉีดสารเติมเต็มหรือการผ่าตัดบางอย่างให้ใกล้เคียงกับฝึกผ่าตัดเพื่อให้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดหรืออาจารย์ใหญ่แบบที่3ก็คืออาจารย์ใหญ่แบบที่ลักษณะที่เป็นfresh cadaver เลยคือเพิ่งเสียชีวิตมาไม่นานแช่ตู้เย็นโดยไม่ต้องมีการฉีดฟอร์มาลีนหรือฉีดยารักษาศพใดๆเพื่อทำการฝึกผ่าตัดอย่างเงี้ยครับก็ทำได้ในรูปแบบนี้นี่คือการบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่เมื่อคุณเสียชีวิตแล้วเนี่ยญาติก็จะเขาจะให้บัตรมาให้เบอร์โทรมาญาติก็โทรแจ้งนะครับนะโทรแจ้งปุ๊บแล้วกระบวนการเดี๋ยวนี้ทางภาควิชากายวิภาคเนี่ยเขาจะให้การส่งรูปไปทางช่องทางการติดต่อที่เขามีไว้ว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยอยู่ในสภาพเนี้ยเขารับไหมนะครับถ้าเขารับจะมี2อย่างก็คือเขาส่งรถมารับเลยหรือถ้าเกิดไกลมากเกินกว่ากิโลเมตรที่ทางคณะแพทย์นั้นกำหนดญาติจะต้องนำมาส่งเองญาติจะต้องจ้างรถนำร่างผู้เสียชีวิตมาส่งที่คณะแพทย์เองแล้วคนที่เป็นอาจารย์ใหญ่ทุกคนต้องสุขภาพแข็งแรงไหมครับต้องแบบห้ามมีโรคประจำตัวหัวใจโตอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นนะครับเป็นโรคอะไรก็บริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่ได้แต่สภาพร่างขณะเสียชีวิตนั่นเนี่ยมันเข้าเกณฑ์กับที่คณะแพทย์เขารับไหมบางคนถ้าเกิดว่าเป็นโรคผิวหนังหรือผอมมากตอนที่เสียชีวิตนะครับกล้ามเนื้อไม่มีแล้วหรือเป็นโรคติดต่อร้ายแรงเช่นHIV หรือไวรัสตับอักเสบเนี่ยคณะแพทย์เขาจะปฏิเสธไม่รับอันนี้ก็เป็นกฎที่เรารู้กันดีอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยว่ามันไม่ได้บริจาคได้ทุกกรณีและอีกอันนึงที่คนชอบทำก็คือกรณีที่ตายผิดธรรมชาติย้อนกลับไปที่เราคุยกันนะครับนะส่วนใหญ่บางทีคนที่กระทำตัวเองแล้วเสียชีวิตจะชอบเขียนจดหมายน้อยไว้ว่าห้ามชันสูตรนะให้นำร่างไปเป็นอาจารย์ใหญ่ที่คณะแพทย์ได้เลยอันนี้จะไม่ทำไม่ได้นะครับเพราะคนที่จะบริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่ได้เนี่ยจะต้องตายโดยธรรมชาติเท่านั้นจะตายโดยวิธีผิดธรรมชาติไม่ได้อย่างเด็ดขาดคณะแพทย์เขาจะไม่รับอีกแบบหนึ่งคือการบริจาคอวัยวะนี่ทำได้เฉพาะในกรณีที่สมองตายเท่านั้นสมองตายคือการที่
แกนสมองหยุดทำงานโดยสิ้นเชิงถาวรตลอดไปซึ่งแพทยสภาเราก็ได้กำหนดเกณฑ์การวินิจฉัยสมองตายไว้เรียบร้อยแล้วพอสมองของคนไข้เหล่านั้นตายก็จะเริ่มกระบวนการประกาศว่าคนคนนั้นตายแล้วก็จะสามารถเอาท่อช่วยหายใจออกได้หยุดเครื่องที่ช่วยให้ร่างกายยังมีชีวิตอยู่ทุกอย่างได้แล้วก็นำอวัยวะของคนไข้คนนั้นไปให้คนอื่นได้นะครับก็อันเนี้ยจะเข้าใจกันผิดเยอะว่าหมอขโมยอวัยวะจากศพได้นะครับนะเอาไปให้คนอื่นได้ในทางปฏิบัติจริงแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเราไม่สามารถนำอวัยวะจากศพไปคนอื่นได้เพราะว่าศพเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วไออวัยวะชิ้นนั้นมันขาดออกซิเจนไปแล้วมันทำงานไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้แล้วใช่ถูไหมกครับถูกต้องอวัยวะที่ยังใช้ได้ต้องอยู่ในภาวะที่คนไข้สมองตายแล้วเท่านั้นแต่ทุกอย่างออกซิเจนยังมีเลี้ยงอยู่มีเครื่องหายใจอยู่ยังไปเลี้ยงอวัยวะอันนั้นอยู่นะครับคุณหมอเขาก็จะมาผ่าตัดอวัยวะนั้นไปให้คนอื่นได้ตามความประสงค์ของผู้บริจาคแล้วก็ญาติแล้วอวัยวะไหนที่มันขาดแคลนมากที่สุดหรือคนต้องการมากที่สุดนะครับจริงๆมันก็ขาดแคลนอวัยวะที่ทุกอันเนี่ยแต่ว่ามันขึ้นกับวิวัฒนาการทางการแพทย์เท่านั้นด้วยว่าเราเริ่มทำอะไรได้บ้างนะครับเราเริ่มทำไตได้ก่อนถัดมาเป็นตับตอนนี้เราก็ทำได้ทั้งปอดและหัวใจแล้วในการที่จะเอาไปให้คนอื่นนะครับแต่หลายๆอวัยวะเราก็ยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปคนอื่นได้นะครับคืออยากจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าคนที่จะรับบริจาคอวัยวะต้องลงทะเบียนไว้กับสภากาชาดไทยแล้วคนกลุ่มนี้ต้องมีการตรวจเลือดทุกเดือนนะครับส่งเลือดของเขามาทุกเดือนเข้ามานะครับส่วนคนที่บริจาคอวัยวะนะครับเมื่อคุณสมองตายแล้วเราจะมีการส่งเลือดคุณไปกับเลาะเนื้อเยื่อต่อมน้ำเหลืองคุณไปเพื่อตรวจดูว่าเข้าได้กับคนที่รออวัยวะคนไหนเป็นอวัยวะอะไรหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเริ่มแมทกันได้แล้วถึงจะมีกระบวนการเริ่มเปลี่ยนถ่ายอวัยวะเอาไตของคนที่สมองตายไปให้กับผู้ป่วยที่แมทตรงกันมันไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะไปผ่าอวัยวะให้คนอื่นได้เลยแล้วไปใส่ได้เลยเหมือนมันไม่เหมือนชิ้นส่วนเลโก้ที่ไปต่อได้เลยนึกออกไหมครับอันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็คนที่ทำเรื่องนี้เขาก็ฝากมาว่าเรื่องนี้คนไทยยังบริจาคอวัยวะน้อยอยู่นะครับอยากรณรงค์เรื่องอยากให้ทุกคนบริจาคอวัยวะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนที่เราอาจจะจากไปแบบอย่างกระทันหันหรือไม่คาดคิดหรือว่าเราอยู่ในภาวะที่สมองตายเมื่อไหร่อวัยวะของคุณจะเป็นประโยชน์กับคนไข้คนอื่นๆแต่ถ้าอย่างยกตัวอย่างสมมุติถ้าเราลืมไปเซ็นบริจาคอวัยวะเนี่ยแล้วญาติบอกว่าอยากให้ทำมันทำตอนหลังตายได้ไหมครับทำได้ถ้าญาติผู้มีอำนาจในตอนนั้นให้ทำเนี่ยทำได้เพราะว่ามีเคสเยอะแยะเด็กอายุ17-18ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับประสบอุบัติเหตุจราจรนะครับอยู่ในภาวะสมองตายแต่เด็กคนนั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะเขายังบริจาคอวัยวะไม่ได้แต่คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือผู้ปกครองที่ดูแลมีอำนาจตามกฎหมายเห็นความสำคัญของเรื่องนี้เพราะอวัยวะอย่างอื่นเขายังดีอยู่ก็บริจาคอวัยวะของเนี่ยผู้ป่วยเด็กที่17-18ให้คนอื่นก็ทำได้เหมือนกันแล้วถ้าทางตรงกันข้ามครับถ้าเราเซ็นไปแล้วว่าเราอยากบริจาคแต่สมมติคุณพ่อคุณแม่หรือญาติไม่อนุญาตครับบริจาคได้ไหมครับคือตามกฎหมายแล้วเนี่ยไม่ได้สิทธิในการตัดสินใจของคนไข้เนี่ยสูงกว่าสิทธิของผู้ปกครองหรือญาติใดๆที่จะมาล้มล้างสิทธิตรงนี้แต่โดยปกติแล้วนะครับด้วยความที่การแพทย์มันเป็นศาสตร์และศิลป์เนาะเราก็จะไม่ได้ยึดแต่เฉพาะศาสตร์อย่างเดียวเราก็ต้องใช้ศิลปะในการเจรจากับคุณญาติหรือผู้ปกครองด้วยว่าเนี่ยคนไข้เขาประสงค์จะบริจาคไว้นะแล้วมันเข้าเกณฑ์หรือเข้ามาตรฐานทุกอย่างที่สามารถบริจาคได้แล้วคนไข้เขาตั้งใจคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ควรมาล้มเลิกตรงนี้เราจะคุยกับญาตินะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ 100% นะญาติเขายอมเพราะเป็นความตั้งใจของคนไข้อยู่แล้วสำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยถ้าเราอยากบริจาคอวัยวะของเราให้กับคุณพ่อหรือคุณแม่เราที่เขาจะเป็นต้องใช้อวัยวะนั้นนะครับทำได้ไหมครับทำได้เลยนะครับนะแต่คุณหมอเขาก็จะมีการตรวจว่าอวัยวะเนี่ยเข้าได้กับคุณพ่อหรือคุณแม่หรือคนที่รับหรือเปล่าถ้าเข้าไม่ได้ก็บริจาคไม่ได้เหมือนกันอาจจะต้องเป็นญาติพี่น้องคนอื่นนะครับเรียกมาตรวจหรือเขาต้องยินยอมที่จะบริจาคอวัยวะนั้นด้วยตัวเขาเองเพราะว่าประเทศเราห้ามมีการซื้อขายอวัยวะนะครับถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
โอ้วันนี้ได้รับความรู้ใหม่มากเลยนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาก่อนเลยก็อยากขอบคุณคุณหมอป๊อปมากเลยนะครับที่เอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของนิติเวชไม่ว่าจะเป็นการป้องกันตัวเองนะครับเวลาเราโดนมอมยานะครับดูบาดแผลต่างๆหรือความรู้ใหม่ๆเช่นพวกเสื้อผ้าเนี่ยต้องเก็บในถุงกระดาษไม่ใช่ถุงพลาสติกนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมไม่รู้มาก่อนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการบริจาคอวัยวะซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากๆอย่างเมื่อกี้คุณหมอบอกก็คืออยากให้คนไทยเนี่ยลองดูนะครับแล้วก็ลองไปบริจาคอวัยวะถ้าเราพร้อมนะครับว่าเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแล้วอวัยวะหรือร่างกายของเราสามารถส่งต่อให้คนอื่นได้นะครับสุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอป๊อปเนี่ยบอกกับผู้ชมหน่อยครับว่าอยากมีอะไรส่งท้ายบ้างครับครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์จิมมี่นะครับขอบคุณรายการด็อกเตอร์ทอล์กด้วยที่เชิญมาพูดอย่างนี้คืออยากให้ทุกคนเข้าใจถึงมุมมองของแพทย์นิติเวชที่มีอยู่น้อยนิดในประเทศไทยว่าเราทำอะไรบ้างการทำงานของเราเป็นยังไงเราไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับศพเท่านั้นนะยังมีอีกหลายแง่มุมที่เราทำงานแล้วเราก็ทำเพื่อประโยชน์ของสังคมแล้วก็คนไข้โดยรวมนะครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับและนี่คือรายการ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพมาพูดคุยด้านสุขภาพต่างๆฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ